ำหลายอย่างเลยเนี่ยไปเรียนรอผมยังใช่นะมาเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เวที5 ภาคเราก็มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมเรามีการจำลองเทศกาลมหาสงกรานต์ในบริเวณภาคต่างๆเพราะเราอยากจะให้ครับนี่คือเสียงแล้วครับเงียบเพราะที่ของผมอะถัดไปมันก็จะเป็นถนนซอยก็ใกล้กว่าดีกว่าที่กล่องความราคา